กินไปภายหลังสวัสดีค่ะวันนี้ยายนางจะพาทำลาซานญ่านะคะค่ะง่ายๆค่ะมาดูกันค่ะว่าทำยังไงน้ำมัน2 ช้อนโต๊ะค่ะน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันธรรมดาก็ได้นะคะนี่ค่ะผักสดที่ยายนางใช้นะคะยายนางก็จะใช้แครอทค่ะ3 ลูกแล้วก็ก้านขึ้นช่ายนะคะ2 ก้านค่ะแล้วก็หอมหัวใหญ่ก็จะหั่นเต๋าหมดทุกอย่างเลยนะคะยายก็จะใส่พวกผักลงไปนะคะหอมขึ้นช่ายแล้วก็แครอทค่ะยายนางลืมบอกค่ะยายนางใส่กระเทียมลงไปด้วยนะคะ4 กลีบค่ะแล้วก็จะคนเข้าไปนะคะเนื้อนี่ยายใช้500 กรัมนะคะมะเขือเทศ1 กระป๋องนะคะมะเขือเทศบดละเอียดถ้าใครไม่มีใช้มะเขือเทศธรรมดาก็ได้นะคะค่ะยายก็จะใช้1 ช้อนโต๊ะนะคะค่ะยายผ่อนไฟลงแล้วนะคะจะเคี่ยวเขาแล้วคันนี้จากนั้นยายก็จะปรุงเขาด้วยออริกาโน่นะคะก็ประมาณยายใส่ประมาณอุ้งมือหนึ่งค่ะจากนั้นยายจะใส่ขนอไก่นะคะลงไปหรือขนอเนื้อก็ได้ค่ะแล้วยายก็จะใส่น้ำเปล่านะคะ400 ml ค่ะเปล่า400 ml ยายใส่เข้าไปพร้อมกับขนอแล้วนะคะขนอก้อนจะใช้รสเนื้อหรือรสไก่ก็ได้ค่ะเพราะเนื้อกับไก่เขาเข้ากันเกลือค่ะยายใส่ไป2 ช้อนชาก่อนนะคะซอสมะเขือเทศค่ะธรรมดาของเราเนี่ย2 ช้อนโต๊ะนะคะยายชอบเขาหวานหน่อยค่ะเขาก็จะไม่เดือดเพราะยายผ่อนไฟเขาลงเพราะหมูอะไรก็สุกแล้วอะไรเงี้ยเพราะเดี๋ยวเราเอาเขาไปอบนะคะนี่ค่ะ10 นาทีนะคะเคี่ยวเขาไปนะคะไฟอ่อนนี่ค่ะยายก็จะใส่เกลือไปค่ะต้มเขา9 แผ่นนะคะต้องคอยจับเขาแยกออกจากกันด้วยนะคะใช้ส้อมแยกเขาออกจากกันค่ะเพราะเขาติดกันที่จริงอ่ะจะต้องต้มทีละน้อยค่ะแต่คราวนี้ยายใจร้อนเพราะแผ่นเขาจะติดกันนะคะนี่ค่ะคือให้แป้งเขานิ่มให้แผ่นเขานิ่มพอได้5 นาทีแล้วยายก็จะเอาเขามาน็อกน้ำเย็นนะคะจะเทน้ำมันลงไปนะคะเมื่อกี้ทาเขาหน่อยไม่ให้เขาติดกันค่ะค่ะนี่ค่ะขั้นแรกเราจะเปิดเตาไว้ก่อนนะคะ200 องศาค่ะยายก็จะมาใส่ซอสนะคะข้อสำคัญในการทำลาซานญ่าคือซอสจะต้องมาก่อนนะคะแล้วค่อยใส่แป้งเขาแล้วค่อยใส่แผ่นลาซานญ่านะคะนี่ค่ะ
ยายไม่ทำซอสขาวนะคะ เพราะว่า อยากทำแบบธรรมดาก่อนนะคะคือซอสขาวค่อนข้างจะยุ่งยากแต่ถ้าใครอยากได้ยายก็จะทำให้ดูนะคะนี่ค่ะเราก็จะใส่ซอสลงไปค่ะเราก็จะใส่แป้งลาซานญ่าลงไปนะคะถ้าสมมุติว่าเขายาวใช่ไหมคะเขายาวอย่างนี้เราก็ตัดเขาได้นะคะตัดเขาเราก็ตัดเขาได้นะคะให้เขาเป็นแผ่นเท่าต่อไปเราก็ตัดเขาอีกค่ะให้เขาเท่ากันนี่ค่ะเราก็จะเอามาโปะเขาที่เราตัดออกไปนะคะโรยด้วยชีสไปไม่โรยก็ได้ค่ะแต่ยายชอบโรยให้เขายืดหน่อยเวลาเราตัดแต่ละชั้นนะคะก็ใส่ไม่เยอะหรอกค่ะจากนั้นเราก็จะใส่ซอสอีกนะคะถ้าใครอยากได้หลายๆชั้นก็ใส่ซอสน้อยๆค่ะแล้วเราก็เก็บไว้ทำหลายๆชั้นนะคะแต่ยายทำ3 ชั้นค่ะซอสนี้ทำได้หลายชั้นค่ะทำได้ประมาณ6 ชั้นถ้าทำซอสถ้าทำเขาแบบซอสน้อยๆนะคะคือระหว่างชั้นนะค่ะแล้วก็จะได้อีกชั้นหนึ่งนะคะเราจะเก็บน้ำเขาไว้หน่อยหนึ่งราดข้างบนนะคะน้ำซอสนะคะถ้าใครใช้หมดก็นี่ค่ะลืมใส่ชีสไปชั้นหนึ่งค่ะไม่เป็นไรก็โรยชีสลงไปนะคะแล้วเราก็จะเอาน้ำซอสเขาเนี่ยใส่ลงไปค่ะชั้นบนสุดนะคะเนี่ยแต่คราวนี้ยายทำถาดเล็กไปหน่อยเพราะว่ากินกัน2 สามีภรรยายายก็เลยทำแค่นี้ค่ะเราใส่ชีสได้ทุกชั้นนะคะไม่จำกัดใส่มากใส่น้อยชั้นบนนี่ใส่เยอะหน่อยนะคะแล้วก็จะกดเดี๋ยวแผ่นแป้งเขาก็จะต้องกดแผ่นแป้งเขาให้ลงโดนซอสหน่อยนะเพราะเดี๋ยวเขาจะแข็งนะคะอันนี้ยายทำถาดเล็กไปค่ะแต่ไม่เป็นไรทำให้ดูนะคะแล้วยายก็จะใส่ชีสเพิ่มข้างบนค่ะหน่อยนึงเพราะว่าเดี๋ยวยายทำไปได้สัก20 นาทีครึ่งทางนะคะค่อนทางยายก็จะเอาเขาออกมาใส่ชีสอีกค่ะเพราะว่ายายไม่ชอบให้ชีสเขาไหม้นะคะโอเคค่ะเตาเราก็จะเปิดไว้นะคะจะอบประมาณ30 ถึง 40 นาทีนะคะเราจะใส่เข้าไปตรงกลางเตาอบเลยนะคะอบเขา200 องศาเซลเซียส400 องศาฟาเรนไฮต์ค่ะ30 นาทีนะคะนี่ค่ะพอผ่านไปได้20 นาทีนะคะยายก็จะเอาเขาออกจากเตาอบนะคะมาใส่ชีสอีกค่ะเพราะว่ายายไม่ชอบชีสที่แห้งๆค่ะถ้าใครชอบก็ใส่ไปเลยโดยไม่ต้องเอาเขาออกมาอีกนะคะก็ใส่ไปให้เขาจบไปเลย30 นาทีค่ะเอาเข้าเตาอบอีกรอบนะคะอีก10 ถึง 15 นาทีค่ะจนกว่าชีสยายจะละลายสวยนะคะค่ะนี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะลาซานญ่าหลังจาก15 นาทีผ่านไปนะคะที่ยายเอาเข้าอีก15 นาทีหลังยายใช้ทั้งหมด35 นาทีค่ะข้อสำคัญของลาซานญ่าอีกครั้งหนึ่งนะคะเราต้องปิดเขาไว้นะคะพักเขาไว้10 นาทีค่ะก่อนที่จะกินค่ะยายก็จะปิดเขาด้วยกระดาษฟอยล์นะคะข้อสำคัญเลยนะคะต้องพักเขานะคะค่ะนี่ค่ะลาซานญ่ายายเสร็จแล้วนะคะมากินด้วยกันค่ะเสร็จแล้วค่ะตอนนี้หน้าตาออกมาก็จะเป็นอย่างนี้คนที่นี่เขาก็จะกินแบบว่ากับสลัดนะคะกันเลี่ยนไม่ให้เลี่ยนมากเขาก็จะมียายนางก็จะใช้สลัดค่ะแล้วก็แครอทแตงถั่วพูดผิดค่ะข้าวโพดนะคะค่ะถ้าใครอยากจะราดซอสพริกเหมือนยายก็ราดได้นะคะคือยายว่าต้องมีรสเผ็ดนิดๆนะคะยายถึงชอบ ยายถึงกินได้ ค่ะมากินด้วยกันค่ะ
ง่ายไหมคะเมนูไม่ทำสูตรที่มีซอสขาวนะคะ ก็ทำสูตรง่ายๆเนาะค่ะมากินด้วยกันอันนี้ยายก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะเพิ่มซอสมะเขือเทศเพิ่มเกลือเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยจนกว่าจะเป็นรสชาติที่เราชอบนะคะคือบางทีสูตรเขาให้มาจืดมั่งไม่เปรี้ยวบ้างอย่างเงี้ยเราก็เติมเอานี่แหละค่ะเป็นอาหารค่อนข้างคือง่ายสำหรับคนเดนมาร์กเพราะว่าเขาเข้าเตาอบค่ะผัดแล้วเอาเข้าเตาอบเป็นอาหารประจำวันคือจันทร์ถึงศุกร์นะคะพอสุดสัปดาห์เขาก็จะกินอะไรที่ค่อนข้างพิเศษหน่อยแล้วเด็กบางคนเขาก็ห่อไปกินที่โรงเรียนได้ค่ะถ้าเหลือจากตอนเย็นนะคะนี่ค่ะชุดสลัดยายก็จะทำไว้อย่างเงี้ยใส่ถุงเดียวกันไว้เวลาจะทำก็เอาออกมาทั้งถุงเลย ไม่ต้องไปค้นหาก็จะเป็นเซตสลัดเขาเลยง่ายดีค่ะอร่อยค่ะรสสูตรนี้อร่อยพอมีงานวันเกิดเนี่ยเขาก็จะทำถาดใหญ่ๆเลยค่ะให้เด็กๆกินส่วนมากจะเป็นเด็กที่อายุตั้งแต่อนุบาลจนถึงป .4 ป .5 นะคะเขาก็จะกินงานวันเกิดกันด้วยลาซานญ่าเนี่ยอย่างแป้งใครจะไม่ต้มก่อนก็ได้หรือต้มก่อนก็ได้นะคะแผ่นลาซานญ่าไม่มีกฎเกณฑ์ค่ะเพียงแต่ขอให้เขานุ่มเพราะบางคนที่เดนมาร์กบางครอบครัวเขาก็ไม่ต้มค่ะเขาเอาวางไปเลยแล้วเขาก็จะไปสุกในเตาอบเองแต่ยายกลัวเขาแบบว่าไม่สุกนะคะก็เลยต้มก่อนสัก5 นาทีนั่นแหละค่ะใครมีปัญหาอะไรเขียนถามยายได้นะคะยายตอบทุกคอมเมนต์ค่ะที่เป็นคำถามค่ะค่ะนั่นแหละค่ะเจอกันใหม่ค่ะโชคดีร่ำรวยทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ